เราไม่เคยนึกเลยนะว่าชีวิตนี้เราจะตกอยู่ในจุดที่สภาพจิตเละเทะได้ขนาดนั้นน่ะคุณเคยมีสิ่งที่เกลียดมากๆไหม เกลียดสถานที่ บุคคล ความรู้สึก ปกติเวลามนุษย์เราเกลียดอะไรก็คงจะพยายาม ไม่เอาสิ่งนั้นมาอยู่ในชีวิตหรอกใช่ไหม แต่ถ้าสิ่งนั้นที่คุณเกลียดมากๆดันกลายเป็นตัวคุณเองขึ้นมาล่ะ คุณคิดว่าชีวิตมันจะชิบหายได้ขนาดไหน เพราะไม่ว่าจะพยายามยังไง คุณก็จะไม่มีทางหนีไปจากตัวเองได้เลย ขออ่านอันนี้ด้วย โอเคเริ่มแล้วไงดีมันเป็นช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตที่เรายอมให้เสียงด้านลบแล้วก็จิตปรุงแต่งของเรามันค่อยๆกลืนกินเราไปเรื่อยๆจนเราอยู่ในจุดที่หาความสุขจากการมีอยู่ของตัวเองไม่เจอเลยอะตอนนั้นก็เลยเป็น major depressive episode หรือว่าก็คือซึมเศร้านั่นแหละแล้วก็กลายเป็นว่าความรู้สึกหลักในตอนนั้นคือเราแค่อยากตายไปจะได้ไม่ต้องมาอยู่กับร่างกายนี้แล้วก็ความรู้สึกทั้งหมดที่เรากำลังเจอก็ง่ายดีเนาะมันเราหมดความหวังกับชีวิตไปเลยจนลืมไปแล้วว่าก่อนที่เราจะเป็นทุกข์ขนาดนี้เราเคยรู้สึกแบบไหนอะเราคงทำทาเนยที่รู้จักแล้วก็สดใสหายไปเลยมั้งแต่ว่านะเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่พอดิ่งลงจุดต่ำสุดใช่ไหมก็อยากจะขึ้นมากลับมาอยู่ที่เดิมเราก็เลยคิดว่าเราอยากจะกลับไปทำบางสิ่งที่เราเคยรักมากๆดูซึ่งไอสิ่งที่ว่านั่นก็คือแค่ได้ออกไปเที่ยวแล้วก็บันทึกช่วงเวลาพวกนั้นไว้เราเคยรักสิ่งนั้นมากจริงๆแหละ so I did it with the hopes that I'll eventually find a piece of my old self back in a sense ตอนนั้นเราก็แค่อยากตามหาชิ้นส่วนของตัวเองที่หายไปอะชิ้นส่วนเดิมของตัวเองที่เคยรักชีวิตแล้วก็เห็นความหมายของมันมากๆนั่นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการบันทึกไดอารี่เล่มนี้แหละเป็นการออกเดินทางตามหาตัวตนที่หายไปของเรามาย้อนเวลาไปดูด้วยกันเถอะเตรียมพาสปอร์ตด้วยนะตื่นเต้นมากค่ะทุกคนนี่จะเป็นครั้งแรกที่เราจะได้ไปจีนค่ะของปังที่นั่งเลยนะบ๊ายบายหน่อยตอนนี้เราอยู่มณฑลหูหนานที่ประเทศจีนค่ะจริงๆที่เลือกมาที่นี่ก็เพราะว่าราคาทัวร์มันถูกดีแล้วทั้งทริปก็ได้ไปเที่ยวหลายที่มากๆเราเปลี่ยนโรงแรมเกือบทุกคืนเลยในห้องเลขอะไรลูกเราสูตรเท่าไหร่เราว่าถ้าจะให้รีวิวทริปนี้แบบรวมๆก็ถือว่าได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆดีจีนอาจจะยังไม่ใช่ที่เที่ยวที่เราชอบที่สุดคงเพราะอาหารที่นี่ทำให้คิดถึงอาหารที่บ้านด้วยมั้งแต่ช่วงเวลาที่อยู่ที่นี่ก็มีหลากหลายความรู้สึกเกิดขึ้นเหมือนกันแต่
เราคิดว่าเราควรบันทึกมันไว้เราได้อยู่กับธรรมชาติเยอะมากๆจนมันให้ความรู้สึกว่าเราตัวเล็กดีค่ะมีภูเขาลูกใหญ่เต็มไปหมดเลยบางทีเราขึ้นกระเช้ามาสูงมากๆแล้วมองลงมาจากเมืองทั้งเมืองที่เราเคยอยู่เมื่อกี้ดันหดเล็กจนแทบมองไม่เห็นพอเป็นแบบนี้แล้วมันทำให้โลกข้างนอกดูใหญ่ขึ้นและโลกที่วุ่นวายในหัวของเราเล็กลงตามเรานึกถึงคำพูดที่บอกว่าเวลาหลงทางที่บ้านเรามักจะหงุดหงิดแต่พอหลงทางที่ต่างประเทศจะมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาทั้งที่มันก็เป็นความผิดพลาดเหมือนกันเราก็เลยใช้โอกาสตอนอยู่ที่นี่ในการมองความผิดพลาดให้เป็นเรื่องปกติถึงจะเดินหลงโง่ๆจะถามทางผิดๆถูกๆเราก็มองว่ามันเป็นเรื่องเล็กได้เหมือนเราค่อยๆกลับมาเรียนรู้ที่จะแค่รู้สึกโอเคกับความผิดพลาดของตัวเองและไม่ตอกย้ำมันเหมือนที่เคยทำมาโดยตลอดเพราะไม่มีความล้มเหลวไหนยิ่งใหญ่จนต้องแบกความทุกข์ไว้นานๆเสมอไปและเราคงต้องใช้เวลาทบทวนบทเรียนข้อนั้นแต่จะว่าไปก็มีอีกหนึ่งความรู้สึกตอนอยู่ที่นี่ที่ไม่พูดถึงไม่ได้ Freezing weather has gripped China's north. ที่ประเทศจีนนี่ต้องบอกว่าหนาวแบบสุดขั้วนะครับลมแรงจนรู้สึกเหมือนกับเข็มทิ่มหน้าหรือถ้าจะให้พูดง่ายๆมันคือความรู้สึกหนาวชิบหายเมื่อเดินได้ไม่กี่ก้าวเราจะต้องพบเจอกับความรู้สึกอยากกลับขึ้นรถทัวร์ค่ะเพราะแม่งโคตรหนาวยิ่งตอนไปดูประตูสวรรค์บนเขาเทียนเหมือนซานเราไม่รู้สึกอะไรเลยนอกจากนิ้วที่เย็นจนจะหลุดออกจากมือเลยกลายเป็นว่าแทบไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลยนอกจากคำว่าหนาวจะตายตลกดีเหมือนกันเนาะแต่ในช่วงเวลานั้นมันช่วยดับความรู้สึกแย่อื่นของเราไปหมดเลยก็แปลกดีที่ความทรมานของร่างกายมันบรรเทาความทรมานภายในใจไปเยอะอยู่เหมือนกันอีกหนึ่งบทเรียนของความหนาวก็คือมันช่วยทำให้เราเห็นคุณค่าของความอบอุ่นขึ้นมาบ้างเพราะการผ่านคืนที่เยือกเย็นจะทำให้เราใส่ใจไฟดวงเล็กๆมากขึ้นเราชอบความรู้สึกเวลามาเดินซื้อของข้างนอกเราได้เข้าร้านขายขนมอุ่นๆถึงปกติจะไม่ได้ชอบอยู่ในที่อบๆขนาดนั้นแต่พอมาอยู่ที่นี่เราต้องเดินฝ่าอากาศติดลบเราว่าที่พักอุ่นๆกลับมีความหมายมากๆซะงั้นคนดูสิคะมันน่ารักมากเลยเหมือนของเล่นเลยอะน่ารักไหมน่ารักมากแบกกลับโรงแรมนะคะแล้วข้างนอกก็ค่อนข้างจะหนาวเพราะฉะนั้นแล้วมาสู้ไปด้วยกันค่ะและบทเรียนเรื่องความหนาวก็ทำให้เราตกตะกอนความรู้สึกก้อนสุดท้ายได้สวยว้าวเราคงไม่ต้องใช้คำพูดสวยหรูเพื่ออธิบายแต่อยากให้ภาพพวกนี้เล่าเรื่องมากกว่าเรายอมรับว่าตอนนี้เราคงไม่ใช่ทาเนอร์ที่มีความสุขที่สุดหรอกแต่เราก็รู้สึกขอบคุณมาโดยตลอดที่ถึงแม้เราจะเป็นทาเนอร์ในเวอร์ชันไหนก็ตามคนรอบข้างที่รักเราก็ไม่เคยทิ้งเราไปไหนเลยจริงๆเราเคยเปิดเจอคำพูดในหนังสือเล่มหนึ่งว่าบางทีคุณค่าของเราก็เป็นสิ่งที่ไม่อาจรับรู้ได้ด้วยตัวคนเดียวแต่เป็นสิ่งที่แบ่งปันร่วมกับคนอื่นในวันที่เรารู้สึกหมดหวังกับตัวเองก็ขอให้นึกถึงใบหน้าของใครสักคนที่เคยเป็นกำลังใจให้เราแม้จะมีช่วงเวลาที่เรามองไม่เห็นหรือไม่รู้สึกถึงคุณค่านั้นแล้วแต่เราก็จะยังมีมันอยู่เสมอเพราะจะยังมีคนที่รักและเชื่อมโยงกับเราอยู่บนโลกใบนี้และในวันที่เราเกลียดตัวเองมากๆจนอยากจะหายไปมันเป็นเหตุผลข้อสำคัญที่ทำให้เรายังอยู่ตรงนี้
อนนี้เป็นเวลา5:30จะ6 โมงแล้ว เมื่อคืนเราพยายามนอนเร็ว แต่ว่านอนหลับตื่นนอนไม่ค่อยหลับแล้วเราเครียดอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าทำไมถึงกดอัด แต่ว่ารู้สึกไม่ดีพอ I feel like I'm too emotional. That's why I try to find reasons that I deserve to be alone. That I don't deserve anyone because I'm gonna be other people's burden. Because เรารู้สึกว่าเราจะไม่ดีพอ And sometimes I think I don't deserve to be with anyone because maybe I'm not good enough. หรือไม่วันนี้ก็อาจจะเป็นแค่วันที่แย่วันหนึ่งแล้ววันที่ดีก็กำลังรอเราอยู่ Because now I would look in the mirror and I would see flaws and I would see everything that I don't want to be. And I would see everything that's not enough. And I just wish it's over. I just want to feel enough, but I don't know why the fuck I just can't let myself feel that way. But some days I do feel enough, and it's just not today. But I'll be fine. I'll be fine. I just have to be kinder to myself. I'm not ugly. I'm enough. I'm not ugly. I'm enough. I'm not ugly. I'm enough. รู้สึกเหมือนทำอะไรบางอย่างของตัวเองพังไปอะเหมือนเราเคยมีจานหนึ่งที่แปะชื่อว่าทะเนยไว้อยู่แต่วันหนึ่งเราเผลอทำมันหลุดมือแล้วมันก็หล่นแตกและที่ผ่านมาเราพยายามเก็บชิ้นส่วนทีละชิ้นมาประกอบกันแต่ถึงจะประกอบเสร็จแล้วยังไงมันก็จะไม่มีวันกลับไปเป็นเหมือนเดิมเราไม่รู้ว่าเราต้องทำไงดี
ทุกคนเคยอยากหนีความจริงไปอยู่ในโลกความฝันกันบ้างไหม เด็กน้อยหันมาหน่อยนุ๊กปังครับป้าถ่ายวิดีโออยู่นะ สนุกไหมครับสนุกเนยอะลูกจำได้อยู่ไหมจำได้โดดมาระวังไอนะคะพอเสร็จทริปจากที่จีนแล้วก็ได้มีโอกาสเดินทางกลับมายังอีกหนึ่งจุดหมาย เป็นสถานที่ในความทรงจำวัยเด็กของเรา ที่นี่เป็นสวนสนุกที่เรากลับมาหลายครั้งมากๆเพราะว่ามันคือโลกแฟนตาซีที่ปลอดภัยสำหรับเรามาโดยตลอดจำได้ว่าสมัยก่อนเราบ้าเจ้าหญิงดิสนีย์มากเลยเคยขโมยรองเท้าส้นสูงญาติมาแอบใส่เพราะเราแค่อยากเล่นเป็นซินเดอเรลล่าแต่ตอนนั้นยังเด็กก็เลยขอโทษที่ทำตัวกระโปรงไปหน่อยแต่ว่าพอเราโตขึ้นเราก็หาวิธีใหม่ได้นะมันคือการทำสิ่งที่คุณกำลังดูอยู่ตอนนี้แหละเราคงอยากถ่ายทอดชีวิตตัวเองให้ดูเหมือนกับในนิทานก็เลยเป็นเหตุผลเล็กๆที่เราหันมาทำคลิปไดอารี่พวกนี้คลิปที่มีแต่ประสบการณ์ดีๆแล้วก็คำพูดคมๆเต็มไปหมดเพราะเราเคยรู้สึกว่าการมีชีวิตที่ดูสวยงามแบบนั้นมันคงดีน่าดูเนาะเราเองก็อยากมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความหวังและมีตอนจบแบบแฮปปี้เอนดิ้งบ้างแต่พอความหวังนั้นมันดันหายไประหว่างทางเราเลยลองกลับมาที่นี่ดูมาตามหาความรู้สึกที่ว่าตอนจบของเรามันจะสวยงามแบบที่เคยวาดฝันไว้ตอนเด็กๆแค่รู้สึกคิดถึงความสุขของเด็กคนนั้นที่ตื่นเต้นกับทุกเรื่องเล็กๆในชีวิตเด็กคนนั้นที่มองโลกในแง่ดีอยู่เสมอวันนี้ที่เราโตขึ้นแล้วความรู้สึกมันซับซ้อนขึ้นก็คงมีช่วงเวลาที่เราหลงทางในความซับซ้อนนั้นมากเกินไปหน่อยตอนนั้นแค่ได้ตื่นมาเล่นเป็นเจ้าหญิงก็มีความสุขมากๆแล้วเนาะดูข้างนอกสิทุกคน so pretty คือตอนนี้กำลังมีเด็กน้อยมาวิ่งรอบตัวเราอยู่ Let's say hi
คนที่จะมาเปิดเทปนี้ฟังก็คือตัวเราในอนาคตใช่ไหมอะเราเชื่อนะว่าถ้าในอนาคตก็คงจะไม่เป็นอะไรแล้ว อยากได้กำลังใจจากท่านในอนาคตจังเลย I just feel like I need a hug from myself มากๆเลยแหละแต่เราเชื่อว่าแค่เรามีตัวเอง like at the end of the day I feel like I have myself then มันก็น่าจะโอเคใช่ไหมท่านเลยหวังว่าตอนนั้นจะขำอยู่ หรือว่าอะไรก็ได้ที่หลุดพ้นแล้วที่เราบอกว่าคลิปนี้เราอยากตามหาตัวเองในแบบเดิมให้เจออะมันคงเป็นเพราะว่าเรารู้สึกเหมือนเราผ่านช่วงเวลาที่ mental space มันเละเทะมากๆมาละมั้งแล้วเราเองก็คงอยากย้อนเวลากลับไปเป็นตัวเองก่อนที่จะได้ทำความรู้จักกับทุกความรู้สึกพวกนั้นนะแต่จริงๆแล้วความยุ่งเหยิงที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันก็คงยังเป็นชิ้นส่วนของแผนผังชีวิตเราอยู่ดีอะแล้วมันก็มีความหมายต่อเรื่องราวทั้งหมดมากๆเลยแหละโอเคอาจารย์แก้วที่แปะชื่อเราไว้มันตกแตกแล้วประกอบกับไม่สวยเหมือนเดิมก็จริงแต่ว่าเราเองก็มีมันใบนี้แค่ใบเดียวเลยเนาะเราคงแค่ต้องเรียนรู้ที่จะกลับมารักแล้วก็ไม่ทอดทิ้งชิ้นส่วนไหนของตัวเองไปอีกแล้วอะเน้นน้อยอะไรนะ เราไม่รู้หรอกนะว่าคุณที่กำลังดูอยู่จะได้อะไรจากคลิปนี้มากไหมอะแต่ถ้าคุณเคยหลงทางเหมือนกับเราหรือว่ากำลังเจอช่วงเวลาแย่ๆพวกนั้นอยู่อะเราอยากถือโอกาสนี้บอกคุณว่าบางทีสมองคนเรามันก็ชอบทำให้คิดว่าโลกกำลังจะแตกเนาะแล้วบางทีเสียงพวกนั้นมันก็อาจจะดังมากๆจนคุณเผลอคิดอยากจบมันด้วยกันไม่อยู่ตรงนี้แล้วแต่ว่าณตอนนี้คุณก็คงกำลังดูสิ่งนี้อยู่จากที่ไหนสักแห่งบนโลกใบนี้เพราะงั้นก็ขอบคุณมากๆนะที่ยังไม่ไปไหนขอบคุณที่ยังพยายามมีชีวิตอยู่ต่อไปแค่คุณยังอยู่ตรงนี้ก็ภูมิใจในตัวเองมากๆได้แล้วนะถ้าตอนนี้รู้สึกว่าชีวิตมันน่าเกลียดอะมันก็ยังไม่ใช่ตอนจบหรอกอยู่รอดูตอนจบที่มีความสุขของตัวเองก่อนนะสัญญาว่าเราเองก็จะกลับมารักษาความหวังนั้นไว้เหมือนกัน